บางทีเธอได้ยอมใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อยมาฟังคนหลากหลายและวิวัฒนาการสักหน่อยรูปร่างหน้าตาลักษณะสปีชีส์ต่างๆมีความรู้มากมายก็อยากให้รู้เอาไว้ดาวินนำเสนอทฤษฎีของเขาเองก็คือวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตมีข้อสังเกตอยู่ด้วยกันแค่3 ประการถ้าเธอไม่รู้อะไรแต่เดี๋ยวฉันบอกให้ไหมคือสิ่งมีชีวิตทั้งมวลและผันแปรและมีความสามารถในการถ่ายทอดคุณสมบัติลักษณะพันธุกรรมและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนโดยเพื่อเราจะเรียกกระบวนการเหล่านี้ว่าเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติในเรื่องถ้าเธอนี้ไม่รู้อะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ก็ความหลากหลายของโลกใบนี้นั้นมันมีเยอะมากมายทั้งพันธุกรรมระบบนิเวศและชนิดพันธุ์มาจากการเกิดของมิวเทชันในเซลล์สืบพันธุ์วิวัฒนาการมีกลไกการเกิดอยู่2 อย่างด้วยกันมีการกลายพันธุ์และการอยู่รอดของผู้ที่เก่งทั้งหมดเหล่านี้เป็นทฤษฎีของชาดาวิน Evolution